ลูกรักวันนี้แม่นั่งมองรูปถ่ายเก่าๆของพวกเราสมัยที่ลูกยังเป็นเด็กตัวเล็กๆวิ่งแล่นส่งเสียงหัวเราะอยู่ในสนามหญ้าหน้าบ้านภาพที่แม่คอยวิ่งตามจับลูกภาพที่แม่ยังสามารถอุ้มลูกขึ้นพาดบ่าได้อย่างสบายๆและภาพที่เราหัวเราะด้วยกันจนสุดเสียงภาพความทรงจำเหล่านั้นมันแจ่มชัดราวกับว่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะลูกแต่ทว่าพอแม่เงยหน้าขึ้นมองเงาของตัวเองในกระจกบานใหญ่ในวันนี้แม่กลับมองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีริ้วรอยแห่งการเวลาประทับอยู่บนใบหน้าและหางตาอย่างชัดเจนเส้นผมที่เคยดกดำเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดอกเหลาขาวโพลนร่างกายที่เคยกระฉับกระเฉงว่องไวก็เริ่มเชื่องช้าและมีอาการติดขัดลงไปตามวัยที่ร่วงโรยแม่มองเห็นและสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนี้มาสักพักใหญ่แล้วลูกและแม่ขอยอมรับตามตรงจากก้นบึ้งของหัวใจเลยว่าในขณะที่แม่กำลังนั่งเขียนความในใจชุดนี้ขึ้นมาลึกๆในใจของแม่มีความหวาดกลัวซ่อนอยู่มันไม่ใช่ความหวาดกลัวต่อความตายหรอกนะลูกเพราะแม่เข้าใจดีว่านั่นคือสัจธรรมแห่งชีวิตที่มนุษย์ทุกคนล้วนต้องเผชิญหน้าในวันใดวันหนึ่งแต่สิ่งที่แม่หวาดกลัวที่สุดกลัวเสียจนบางครั้งต้องแอบเก็บเอาไปนอนร้องไห้อยู่เงียบๆคนเดียวในยามค่ำคืนคือความกังวลลึกๆที่แม่เก็บไว้คนเดียวไม่เคยบอกใครนั่นคือความกลัวที่ว่าวันหนึ่งข้างหน้าแม่จะกลายเป็นภาระอันหนักอึ้งของลูกแม่มองเห็นลูกกำลังเติบโตอย่างงดงามกำลังมุ่งมั่นสร้างครอบครัวมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบมากมายลูกกำลังพยายามกางปีกบินขึ้นสู่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่เพื่อตามหาความฝันแม่ไม่อยากให้ร่างกายที่เสื่อมถอยและเจ็บป่วยของแม่ต้องกลายมาเป็นก้อนหินก้อนใหญ่ที่คอยถ่วงขาไม่ให้ลูกสามารถกางปีกบินได้อย่างสูงอย่างที่ลูกตั้งใจแม่ไม่อยากให้ลูกต้องมานั่งเหนื่อยล้านั่งเครียดหรือต้องยอมอดทนเสียสละความสุขส่วนตัวในชีวิตเพื่อมาคอยเช็ดตัวป้อนข้าวป้อนน้ำหรือดูแลคนแก่ที่ทำอะไรด้วยตัวเองไม่ไหวอย่างแม่เลยลูกสวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่รายการล้มแม่ไม่ได้หรอกกับแก้วแม่แก้วค่ะแม่แก้วเชื่อว่าจดหมายฉบับเมื่อสักครู่คือความในใจที่พวกเราหลายคนอยากจะพูดแต่ก็ต้องกลืนมันลงคอไปทุกครั้งที่เห็นหน้าลูกเรากลัวเหลือเกินค่ะว่าในวันที่เราเสื่อมถอยเราจะกลายเป็นก้อนหินที่ถ่วงชีวิตเขาไว้แต่คุณแม่คะจะเป็นไปได้ไหมถ้าแม่แก้วจะบอกว่าความจริงแล้วการที่เราเริ่มอ่อนแอลงและยอมให้ลูกเข้ามาดูแลอาจจะเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้ลูกได้ในช่วงบั้นปลายชีวิตและนี่คือเหตุผลที่แม่แก้วอยากจะชวนคุณแม่มาลองค้นหาคำตอบในใจนี้ไปพร้อมกับแม่แก้วนะคะเพราะในเวลาไม่กี่นาทีต่อจากนี้แม่แก้วไม่ได้แค่จะมาชวนคุยให้หายเศร้าแต่เราจะมาปลดล็อกความรู้สึกผิดที่เกาะกินใจออกไปให้หมดเราจะมาดูวิธีเตรียมตัวเสื่อมถอยอย่างมีหลักการทั้งทางกายทางใจและทางธรรมเพื่อเปลี่ยนจากภาระที่หนักอึ้งให้กลายเป็นร่มเงาที่ร่มเย็นของครอบครัวได้อย่างสง่างามที่สุดสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะแล้วเรามาเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความเข้าใจไปพร้อมๆกันค่ะคุณแม่คะเมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยที่ตัวเลขของอายุเริ่มเพิ่มสูงขึ้นสิ่งแรกที่เราต้องกลับมาทำความเข้าใจและน้อมรับให้ได้อย่างลึกซึ้งคือเรื่องของสภาวะทางร่างกายค่ะในทางหลักธรรมคำสอนนั้นร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างแท้จริงตั้งแต่แรกเริ่มเราเพียงแค่หยิบยืมธาตุทั้งสี่อันประกอบไปด้วยดินน้ำลมและไฟจากธรรมชาติมาประกอบขึ้นเป็นรูปกายชั่วคราวเพื่อใช้เป็นยานพาหนะในการสร้างคุณงามความดีเท่านั้นเมื่อการเวลาล่วงเลยผ่านไปสัญญาเช่าร่างกายนี้ก็ย่อมต้องถึงกำหนดหมดอายุลงธรรมชาติจะค่อยๆทวงคืนสิ่งที่เป็นของเขาไปทีละส่วนเริ่มจากดวงตาที่เคยแจ่มใสก็เริ่มฝ้าฟาง
หูที่เริ่มตึง ข้อเข่าและกระดูกที่เริ่มปวดร้าว นี่คือกฎแห่งความเป็นจริงที่ไม่มีผู้ใดหลีกหนีพ้น ในมุมมองของหลักจิตวิทยา ความทุกข์ใจของผู้สูงวัยส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากความเจ็บป่วยเพียงอย่างเดียวหรอกนะคะ แต่เกิดจากการที่จิตใจของเราพยายามต่อต้านความเป็นจริง เรามักจะรู้สึกหงุดหงิด โกรธตัวเอง และน้อยใจเวลาที่ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ เหมือนสมัยที่ยังเป็นสาวๆ ความรู้สึกไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงนี่แหละค่ะ ที่บีบคั้นจิตใจของเราอย่างรุนแรง วิธีแก้ไขคือการปรับมุมมองใหม่ค่ะ แทนที่เราจะโกรธร่างกาย ลองเปลี่ยนเป็นขอบคุณเขา ขอบคุณขาทั้งสองข้างนี้ที่พาเราเดินฝ่าฟันมาค่อนชีวิต ขอบคุณมือที่เหี่ยวย่นคู่นี้ที่เคยอุ้มชูและหาเลี้ยงลูกจนเติบใหญ่ ร่างกายนี้ทำหน้าที่ของเขามามากพอแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราต้องอนุญาตให้เขาได้เสื่อมถอยไปตามธรรมชาติ ยอมรับความเป็นจริงด้วยความเมตตาต่อตนเอง เมื่อใจเรายอมรับความเสื่อมได้ ความหงุดหงิดจะเปลี่ยนเป็นความสงบเย็นอย่างน่าประหลาดใจเลยค่ะ เมื่อเราจัดการกับความคาดหวังทางร่างกายได้แล้ว จุดสำคัญต่อมาคือการกล้ายอมวางหัวโขนแห่งความแข็งแกร่งลงค่ะ ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่เราเป็นแม่ เราถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่า แม่ต้องเข้มแข็งที่สุด แม่ต้องเป็นผู้ให้เสมอ แม่ต้องเป็นร่มโพร่มไทรที่ไม่มีวันโค่นล้ม เราคุ้นชินกับการดูแลคนรอบข้าง จนลืมไปว่า การเป็นผู้รับความช่วยเหลือ ก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเราเช่นเดียวกัน เมื่อวันหนึ่งที่เราต้องเป็นฝ่ายรอรับการดูแล กำแพงศักดิ์ศรีจึงทำให้เราคิดไปเองว่า เราคือภาระ แม่แก้วอยากบอกว่า เราต้องกล้าที่จะอ่อนแอบ้างนะคะคุณแม่ การเอ่ยปากขอความช่วยเหลือไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือความไว้วางใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามอบให้แก่ลูกหลานได้ และในทางธรรม การที่ลูกดูแลเราไม่ใช่การสร้างความลำบากให้เขาเลยนะคะ แต่คุณแม่กำลังทำหน้าที่เป็นเนื้อนาบุญอันบริสุทธิ์ให้แก่ลูก การที่ลูกได้มีโอกาสเช็ดตัว ได้ดูแลบุพการี คือการเปิดโอกาสทองให้พวกเขาได้บำเพ็ญความกตัญญูกตเวที ซึ่งเป็นมงคลอันสูงสุดที่จะคอยปกปักรักษาชีวิตพวกเขาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราเอาแต่ปฏิเสธความช่วยเหลือทุกอย่าง ลูกจะเจ็บปวดและรู้สึกผิดแค่ไหน ที่เขาไม่มีโอกาสได้ตอบแทนพระคุณเลยในวันที่เรายังมีลมหายใจ ดังนั้น การน้อมรับการดูแลจากลูกด้วยรอยยิ้ม และการให้พรเขาในทุกๆวัน จึงเป็นการเติมเต็มหัวใจของทั้งผู้ให้และผู้รับ เป็นมรดกทางธรรมที่ล้ำค่าที่สุดที่เราจะทิ้งไว้ให้ลูกได้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะคุณแม่ แม่แก้วก็เข้าใจดีค่ะว่า ในชีวิตจริงของบางครอบครัว เงื่อนไขชีวิตอาจจะไม่เอื้ออำนวยให้ลูกหลานมาอยู่ดูแลเราได้ใกล้ชิดอย่างที่ใจหวัง หรือคุณแม่บางท่านอาจจะต้องยืนหยัดดูแลตัวเองเพียงลำพังในวัยนี้ หากคุณแม่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์นี้ แม่แก้วอยากบอกว่า อย่าเพิ่งน้อยใจในวาสนาเลยนะคะ ในทางธรรม การที่เราไม่มีใครให้พึ่งพา ไม่ใช่เรื่องโชคร้ายเสมอไปค่ะ แต่มันคือโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่ธรรมชาติกำลังสอนให้เราฝึกการเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่างแท้จริง การได้อยู่กับตัวเอง ได้ดูแลตัวเองในวันที่กายเสื่อมถอย คือการบำเพ็ญบารมีและสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจขั้นสูงนะคะ หากลูกหลานไม่ได้มาทำหน้าที่ดูแล ก็ให้เราทำหน้าที่เมตตาต่อตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ดูแลกายตามกำลัง ดูแลใจให้ผ่องใส การไม่คาดหวังว่าใครจะต้องมาดูแล คือการปลดล็อกความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะเมื่อเราไม่หวัง เราก็จะไม่ผิดหวัง และนั่นคือความอิสระที่แท้จริงของหัวใจในวัยนี้ค่ะ ไม่ว่าจะมีใครดูแลหรือไม่ เราก็สามารถมีจิตใจที่สงบและเป็นสุขได้ด้วยตัวเราเอง เมื่อเราปรับใจได้แล้ว สิ่งที่ควรลงมือปฏิบัติในโลกความจริง คือการเตรียมความพร้อมในส่วนที่ทำได้ในวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ เริ่มจากการดูแลสุขภาพ
รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายตามวัยเพื่อรักษาการพึ่งพาตนเองให้นานที่สุดถัดมาคือการเตรียมทรัพย์สินออมไว้สำหรับดูแลตนเองยามเจ็บป่วยพอให้ใจอุ่นและไม่ลำบากขัดสนและที่สำคัญที่สุดคือการเตรียมการสื่อสารค่ะเราควรหาจังหวะพูดคุยกับลูกหลานอย่างตรงไปตรงมาในวันที่แม่ยังแข็งแรงและคุยกับลูกรู้เรื่องอยู่แบบนี้บอกความต้องการของเราไว้ล่วงหน้าว่าหากวันหนึ่งแม่ป่วยหนักจนตัดสินใจเองไม่ได้แม่ต้องการให้ดูแลรักษาแบบไหนต้องการให้ยื้อชีวิตหรือไม่หรือปรารถนาจะจากไปอย่างสงบตามธรรมชาติการบอกกล่าวและฝากฝังสิ่งเหล่านี้เอาไว้คือความรักที่ยิ่งใหญ่ที่จะช่วยปลดเปลื้องความกดดันและความรู้สึกผิดออกจากบ่าของลูกในวันที่เขาต้องตัดสินใจแทนเราค่ะเมื่อทำหน้าที่เตรียมตัวได้ดีที่สุดแล้วส่วนอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นขอให้วางใจเป็นกลางปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างและไม่ต้องกังวลล่วงหน้าให้บั่นทอนความสุขในปัจจุบันค่ะอดีตผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึงมีเพียงวินาทีในปัจจุบันขณะนี้เท่านั้นที่เราสามารถทำให้ดีที่สุดได้คุณแม่คะการแก่ตัวลงไม่ใช่การเดินเข้าสู่เงามืดที่น่ากลัวเลยนะคะแต่มันคือช่วงเวลาพลบค่ำที่แสงอาทิตย์กำลังสาดส่องประกายสีทองอบอุ่นและสงบเงียบที่สุดเป็นเวลาล้ำค่าที่เราจะได้ละทิ้งสัมภาระที่หนักอึ้งลงบ้างได้นั่งพักผ่อนมองดูเมล็ดพันธุ์แห่งความรักที่เราหว่านไว้มาตลอดชีวิตค่อยๆเติบโตอย่างงดงามแก้วอยากให้คุณแม่มองเห็นคุณค่าในตัวเองและโอบกอดความภูมิใจนี้ไว้ให้แน่นนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่สร้างมาคือสิ่งยืนยันถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่คุณแม่มอบให้ครอบครัวเสมอมาจงยิ้มรับความอ่อนแอทางกายที่เกิดขึ้นเพราะมันคือสะพานบุญที่จะเชื่อมโยงความรักความผูกพันในครอบครัวให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะหากเรื่องราวที่แก้วนำมาแบ่งปันในวันนี้ตรงกับสิ่งที่อยู่ในหัวใจของคุณแม่และถ้าความรักความห่วงใยนั้นคือสิ่งที่คุณแม่อาจจะยังหาคำพูดบอกลูกหลานได้ไม่หมดให้เสียงของแก้วทำหน้าที่เป็นสื่อกลางส่งผ่านความในใจทั้งหมดนี้ไปถึงพวกเขาหรือคนที่คุณแม่รักนะคะแก้วหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดใจนั่งล้อมวงพูดคุยกันอย่างอบอุ่นและสร้างความเข้าใจที่งดงามให้เกิดขึ้นในครอบครัวของเราทุกคนค่ะก่อนจากกันในวันนี้แก้วขอส่งกำลังใจและคำอวยพรให้คุณแม่ทุกดวงจิตขอให้ท่านก้าวสู่วัยที่บริบูรณ์ด้วยหัวใจที่เบาสบายปราศจากความกังวลใจทั้งปวงขอให้ความรักที่ท่านหว่านเพาะไว้ย้อนกลับมาโอบกอดตัวท่านให้พบกับความสงบสุขที่แท้จริงตราบนานเท่านานใช้ชีวิตในวันนี้อย่างมีความสุขนะคะปล่อยวางทุกสิ่งลงและยิ้มให้กับตัวเองอย่างภาคภูมิใจทุกอย่างจะเรียบร้อยและงดงามตามวาระของมันเสมอแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ